ที่เราเข้าหัวสำเร็จโดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องฟิลปกติเนี่ยถ้าหากว่าเราทำระบบไฟเบอร์ออปติกปุ๊บเนี่ยการที่เราจะเข้าหัวแล้วก็ไปแสกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องฟิลเข้ากับสายพิกเทลหรือว่าสายแพดคอร์ดแต่ถ้าหากว่าระยะทางไม่ได้ไกลมากแล้วก็เราไม่มีเนี่ยยังไงเดี๋ยวแพรลองทำตัวนี้ให้ดูเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งอุปกรณ์ที่มีก็คือตัวนี้เป็นไฟเบอร์เคเบิลก็คือจะใช้เอาไว้ตัดเคเบิลนะคะมันจะมีระยะของมันบอกอยู่ว่าเคเบิลต้องใช้ตัดระยะเท่าไหร่มีบอกเป็นตัดเป็นเครื่องตัดเรียกว่าเคเบิลส่วนอันนี้จะเป็นครีมปอกเคเบิลแล้วก็หัวต่างๆเนี่ยจริงๆมันมีหลายหัวกว่านี้แต่ว่าแพรเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างหัวที่เรานิยมใช้กันมากๆก็คือ SC UPC Fast Connector หัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะส่วนนี้ SC APC Fast Connector เป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวนี่เป็น FC UPC Fast Connector เป็นหัวกลมเกลียวอันนี้เป็น LC UPC Fast Connector อันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้าตัวนี้จะนิยมใช้กับตัวSFP มากที่สุดแล้วก็สายที่สามารถเข้าหัวได้เนี่ยมีทั้ง2แบบเลยแบบนี้เป็นสาย Indoor Outdoor เดินภายนอกภายในเส้นสีดำไฟเบอร์ออปติกที่เราใช้กันทั่วไปแล้วก็สายเส้นนี้ที่เป็น Indoor ส่วนมากเรียกว่าสายแพดคอร์ดเดี๋ยววันนี้เราลองมาเข้าหัวตัว SC UPC กันดูนะคะถ้าแกะอุปกรณ์ออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้อุปกรณ์ของตัวนี้เป็นแบบนี้เลยก็คือมีอุปกรณ์3ชิ้นส่วนวิธีการทำไงแกะเอานี้ใส่ก่อนแล้วดูระยะนะคะว่าระยะเท่าไหร่เขาบอกว่าตัวนี้คือตัว3มิลตัวนี้คือตัว 0.9 มิลแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวไฟเบอร์ตัว 0.9 มิลให้ทำที่15ส่วนตัวไฟเบอร์เนี่ยให้ทำที่10เดี๋ยวเรามาตัดแล้วก็วัดกันจริงๆต้องใช้เป็นแอลกอฮอล์เช็ดหรือว่าเป็นผ้าเช็ดนะคะเป็นผ้าของเขานี่แพรไม่ได้หยิบมาใช้มือเช็ดไปก่อนเนาะอันนี้ก็คือที่บอกไว้ว่า10มิลวิธีการวางก็คือวางตรงนี้ให้ได้10มิลอันนี้ยังไม่ถึงเราก็จะตัดให้มันถึง10มิลจริงๆกรรไกรที่ใช้เนี่ยเขาจะบอกว่าต้องใช้กรรไกรที่มันตัดเคปลาร์แต่แพรว่าใช้กรรไกรธรรมดาก็ได้กรรไกรตัดเคปลาร์มันแพงกรรไกรนี้ก็ตัดได้ถ้ากรรไกรตัดเคปลาร์หลายพันมากเลยค่ะอันนี้นะเอาไปวางที่10วางที่10เรียบร้อยกดนี้ไปปิดแล้วก็ใช้นิ้วกดตรงนี้แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้เป็นแบบนี้วิธีการเข้านะเราก็งัดอันนี้ออกมาก็จะดูนะคะวิธีการเข้าใส่ตรงนี้ใส่เข้าไปเนี่ยให้รู้สึกว่ามันตันๆแล้วเราก็ปิดจริงๆเนี่ยถ้าตรงเนี้ยระยะได้มันก็จะสนิทวิธีการล็อกก็คือกดปุ่มนี้ล็อกล็อกก็จะอยู่แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้พันเกลียวเข้ามาแล้วก็ใช้อันนี้ล็อกก็จะเป็นแบบนี้โอเคคราวนี้เราก็มาดูกันว่าได้เป็นแบบนี้เนาะดูที่เข้าไว้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตัวที่เข้าสำเร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ไม่หักไม่อะไรแน่นนะคะคราวนี้เราก็มาทดสอบกันว่าใช้งานได้ไหมเริ่มต้นเบสิกเลยลองยิงแสงดูว่าแสงใช้ได้ไหมเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง OTDR แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ฟังก์ชันถึงขั้น OTDR ใช้แค่ฟังก์ชัน VFL ตรงนี้จริงๆมันมีเครื่องที่เป็นเครื่อง VFL ปากกาธรรมดานะคะที่ราคาถูกๆไม่ต้องใช้ถึงตัวนี้พอดีตัว VFL แพรไม่อยู่เนาะเจอ OTDR เลยหยิบมาเลย
ยิงแสงดูว่าแสงออกไหมใช้งานได้ไหมหัวหักไหมนี่ค่ะจะแสงเป็นวงกลมแบบนี้แสดงว่าเข้าหัวดีใช้งานได้ไม่มีปัญหาอันนี้คือการเทสว่าแสงหักแสงงอตรงไหนไหมโอเคไม่มีว่าเพราะถ้าหากว่าหักตรงนี้แสงก็จะตันอยู่ตรงนี้หรือว่าถ้าแสงตันอยู่แถวนี้แสงไม่ออกแบบนี้หรือออกกระจายแสดงว่าการเข้าหัวไม่ดีใช้งานไม่ได้แต่บางอันเนี่ยใช้งานได้แต่ว่าปัญหาเยอะค่าลอตเยอะอันนี้คือเราเทสได้ใช้เครื่องมือคราวนี้เรามาลองเทสกับอุปกรณ์จริงเดี๋ยวแพรลองให้เทสเป็นมีเดียดูเนาะว่าลิงก์ได้ไหมสัญญาณติดไหมไฟติดไหมเดี๋ยวลองลิงก์กับมีเดียดูนะคะมีเดียของเราเป็นหัว FC Fast C Cat ลองเอาหัวหนึ่งที่เป็น Fast C Cat เข้าไปก่อนส่วนหัวนี้มันเป็น SC เราก็ต้องใช้สายแปลงนะคะสายแปลงของเราก็คือสายตัวนี้แพรทำสายแปลงมาไว้สำหรับการเทสอุปกรณ์เลยเห็นไหมคะไฟลิงก์ติด3ดวงแสดงว่าสายสามารถใช้งานได้ตอนนี้ลิงก์ผ่านเรียบร้อยแล้วการทำงานได้ปกติส่วนอันนี้คือการเทสกับมีเดียการใช้งานลูกค้าสามารถเอาไปใช้กับตัวไมโครติก SF หรือว่าใส่ SFP ได้อย่างเช่นถ้าใช้เป็นไมโครติกตัวนี้ใช้ได้เลยแล้วก็ใส่กับ SFP ก็มีทั้ง2แบบนะคะแบบที่เป็นหัว SC หัวแบบนี้ SC UVC กับหัว LC ตัวนี้จะเป็น SFP แบบ Single Mode Single Fiber ก็คือใช้ไฟเบอร์คอเดียวรับและส่งตัวนี้ระยะทางอยู่ที่3 กิโลนะคะการเลือกใช้งานเนี่ยเลือกอยู่ว่าเราเดินสายแบบชนิดไหนไว้ Single Mode หรือว่า Multi Mode แล้วก็ Simplex หรือ Duplex แล้วก็ระยะกี่กิโลวิธีการใช้งานถ้าเราเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยเสียบตรงนี้ปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งเอาไปเสียบใช้งานได้เลยค่ะวิธีการใช้งานก็มีแค่นี้เดี๋ยวยังไงคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวแพรลองทำตัว Mechanic Spike คือเวลาสายไฟเบอร์ขาดถ้าเราใช้เครื่องฟิลเราจะต้องฟิลเพื่อต่อกันใช่ไหมคะแต่ว่าตัว Mechanic Spike เนี่ยมันเป็นตัวต่อสายไฟเบอร์โดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องฟิลก็คืออาจจะต่อได้ชั่วคราวหรือว่าในที่มันระยะใกล้ๆใช้ Mechanic Spike เนี่ยต่อได้แบบนี้เลยไม่ต้องใช้เครื่องฟิลเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวแพรลองมาทำให้ดูยังไงรอบนี้ดูไฟล์คอนเนคเตอร์กันไปเรียบร้อยแล้วยังไงมีข้อสงสัยสอบถามอะไรก็ติดต่อแพรมาได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อออฟฟิศได้เลยถ้ายังไงวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ